วันใหม่เลยนะครับเสียงดังมากกากเขียวนี่นะครับที่เด็ดแซ่บมากนี่อีกหนึ่งอันครับผมที่เด็ดเรามีแคบหมูไร้มันอุบลมาด้วยหอมน้ำทะเลไหมเทสุกนัวมากกดลงไปครับทีเด็ดใส่ซอสพริกด้วยส้มด้วยเรียบร้อยพร้อมจะลุยกันมานานแล้วสวัสดีครับผมโอ้ยต้องคนเลยดาดดินจวดเลยครับผมฮอตมากด้วยสารังด้วยแซ่บดีครับคนไหนทานละลายนิดนึงก่อนครับทะเลรวมรุนแรงภาคนี้ซุปแบบหวานกรอบครับผมใส่ไฟแห้งๆแบบสุดยอดเลยเยอะมากเปลี่ยนสีแคบหมูก่อนจะได้น่ากินครับแซ่บมากยังมากมายมหาศาลเห็นด้วยเห็ดมัตสึสเกะดอกเอ็กซ์สื่อยังเห็ดโรตัดจะเอิ่นง่ายๆดูเหมือนครับเข้าใจกันเลย
เห็ดออรินเจ็บเงินแล้วนางลมหลวงก็มีก้านใหญ่ๆต้องถึงกากหมูกระเทียมเจียวนะครับผมแซ่บสุดๆแต่คุณเมนูครับที่คนฝีมือมากต้องทะเลนะครับผมร้านหนาที่หอมกินน้ำทะเลด้วยยอดที่แซ่บลงโตนะครับผมแซ่บทุกผักเลยตุ่มตัวน้อยมาทีกันมาเหมือนแต่ความแซ่บเต็มร้อยขอได้ผักอะไรทั้งสองว่าบานทุกกรอบแซ่บหมดเลยขาหมูของทางร้านสุดยอดมากเพอร์เฟกต์เลยครับนี่ขนาดหยอดขนาดล้วนเลยครับเลยขนาดครับผมด้านหน้าคันไว้คันไว้คันไว้จ้ะมาเด้อมาเด้อโจ๊กก็โจ๊กอะเมื่อไปเมื่อหน้าเนี่ยบุญมีเอ่ยเวลาอยู่ในหันโอ้จ้ะเอ๊ะเอ๊ะจ้ะเอ๊ะ เป็นบวมใหญ่สะใจเลยครับกับสุดท้ายก็แซ่บสุดๆเดี๋ยวผมนะครับผมแซ่บมากเราอย่างมากมายมหาศาลสุกเทียบสุกเจียวโอ่ง